รยังไม่ได้สุ่มทารอสรีบสุ่มเลยจะได้รีบสุ่มรีบเล่นรีบเลิกนะไม่ใช่ละคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เนี่ยตัวทารอสเนี่ยมันก็ใกล้จะได้ออกจากตู้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตู้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวมิเมียในตัวทารอสเนี่ยผมก็จะมาย้ำให้คุณผู้ชมอีกรอบนึงสำหรับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะฮะในเรื่องดาเมจอะเราอาจจะหวังผลไม่ได้แบบเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าตัวละครมันจะออกแนวไปทางซับส่วนใหญ่มากกว่านั่นคือในเรื่องการซับโล่ซับดาเมจนะครับไม่ว่าจะเป็นการซับคูลดาวน์ที่มีการทำให้ทีมนั้นเร่งคูลดาวน์ได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะในตัวละครมันเนี่ยความเก่งอยู่ที่ซับเลยโดยเฉพาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้ฟิกเราไม่ได้หวังดาเมจเราไม่ได้หวังบัฟมังกรคำรามอยู่แล้วดังนั้นตัวละครทารอสเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นได้กับแทบจะทุกทีมเลยเราหวังแค่ว่าให้มันลงไปปุ๊บเนี่ยให้มันปล่อยสกิลลดคูลดาวน์ให้กับตัวอื่นๆได้ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมเล่นทีมแสงอะไรแบบเนี้ยคุณจะเอาตัวของทารอสเนี่ยไปทำการลงคู่ประจำกับทีมแสงก็สามารถทำได้เดี๋ยวถ้าเราลองลงไปดูแล้วมันจะเห็นประสิทธิภาพเป็นยังไงเนี่ยถ้าลองได้สัมผัสเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะรู้เองว่าตัวละครมันนั้นเก่งจริงและสำหรับทีมน้ำนะครับทีมมังกรฟ้าหรือว่าทีมมังกรแสงอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะเล่นให้มีประสิทธิภาพอะผมเห็นว่าในเซิร์ฟเวอร์นอกถ้าตอนนี้เขาลงเล่นกันเขาก็จะเล่นแบบเอาตัวชาร์ลอตเนี่ยไปเป็นตัวซับทำให้2ทีมนี้เนี่ยสามารถปล่อยสกิลได้ค่อนข้างถี่สำหรับพวกตัวดาเมจหรือตัวที่มันใช้สกิลที่จำเป็นนั่นเองนะคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมจะบอกนะก็คือว่าตัวของทารอสเนี่ยมันเป็นตัวที่หลายๆคนอะรอคอยแต่ว่าพอมาสัมผัสกันอะ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจสกิลหลายๆคนอาจจะทดสอบแล้วมันอาจจะดูแบบไม่เห็นเป็น DPS จ๋าๆเลยแบบเนี้ยก็ทำให้ถอดใจหรือบางคนได้ฟังคำแนะนำจากเพื่อนๆไปเนี่ยก็เลยคิดว่าจะไม่สุ่มตัวน้องแต่บอกไว้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวที่ผมอยากจะแนะนำว่าห้ามข้ามดีกว่านะเพราะว่ามันสามารถเอาไปเล่นได้กับแทบจะทุกทีมเลยเพราะมันเป็นตัวเร่งประสิทธิภาพในการซับให้กับทีมเนี่ย ได้ดีและเห็นผลแบบสุดๆนั่นเองคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวน้องทารอสเนี่ยในคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับก็อาจจะกังวลแล้วว่าถ้าเราไม่สูงมันจะเป็นอะไรไหมนะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าถ้าเรามีมันน่ะเรามาเล่นกับได้ทุกทีมแบบเนี้ยมันก็จะมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นใช่ไหมและในส่วนต่อมาเนี่ยที่ผมนะครับอยากจะพูดเลยสำหรับตัวทารอสเนี่ย มันดีก็จริง แต่ว่ามันจะต้องมีในส่วนของตัวพวกมิเมียที่มันจะเข้าต่อเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่เก่งแบบมากๆนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยในเรื่องใบกาชาและก็ในเรื่องตั๋วเราจะหาจากที่ไหนล่ะครับพี่คือผมบอกเลยว่าถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชมควรจะทำตัวทารอสนะครับไม่ไหวก็เอาให้ได้ในส่วนของตัวสกินนะครับก็เพียงพอแล้วเราก็ค่อยทำต่อ ถามว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะเก่งเท่ากับดาวลุงไม่ปลดหรือไม่ คือบอกเลยว่ามันเก่งไม่เท่านะครับยังไงตัวทารอสเนี่ยก็จะต้องปลดดาวลุงถ้าถามว่าแนะนำขั้นต่ำเท่าไหร่ดีคือ1ดาวแดงอะพอเล่นได้แต่ว่าถ้าจะให้เห็นประสิทธิภาพในการช่วยทีมแบบเต็มที่ซับแล้วเห็นผลตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเราอาจจะต้องทำน้องอะให้ขึ้นดาวลุงเพราะว่ามันจะได้ลงไว้ปุ๊บเร่งกับตัวดาเมจให้เราได้ปล่อยสกิลก่อนเลยในทันทีนะครับในจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะต้องรอนะครับในส่วนของคูลดาวน์แล้วก็ปล่อยครั้งแรกแต่ของเรามีตัวทารอสลุงเนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยอันติเมตเนี่ยได้ก่อนเขาเลย1ทีนั่นเองดังนั้นมันทำให้ภาษีของทีมเราอะนำกับชาวบ้านชาวช่องอันนี้คือความเก่งของมันซึ่งผมมีน้องปุ๊บผมนึกภาพออกเลยแล้วก็ลองทดสอบดูอะมันเป็นตัวที่ดีมากๆในการซับทีมทีเนี้ยถ้ามันมีทีมแบบยื้อๆอะ เราก็สามารถที่จะเร่งได้นะครับในต้นเกมถึง30วิถึงแม้ให้การ PVP มันใช้เวลาไม่นานน่ะมันก็สามารถช่วยเสริมเราตั้งแต่ต้นเกมเลยไม่งั้นนะทีมฟ้าทีมน้ำนะครับหรือทีมเขียวเนี่ยมันจะเล่นยากมากๆนะถ้าเราไม่มีตัวน้องของทารอสนะคุณผู้ชม
ในที่นี้นะครับผมก็เลยจะมาชี้อีกทีหนึ่งว่าเราควรเอาดีไหมไม่ไหวจริงๆกลัวตู้หน้าไม่พอให้เก็บไว้ให้ได้สกินน้องนะครับเพราะว่า1ดาวแดงเราจะรู้ว่าเราจะได้ใช้หรือไม่ใช้เนี่ยให้มาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราอะจะผิดหวังโดยที่แบบไม่มีตัวมันเลยอย่างตัววิเวียนอะไรแบบเนี้ยผมก็เคยทำคลิปในช่วงแรกๆนะครับก็มีความขัดแย้งว่าเซราซาร์มันดีกว่านะครับวิเวียนที่ผมเอามาแนะนำมันก็เป็นตัวซับ แล้วก็มองเหมือนมันจะไม่เก่งกันใช่เปล่าสุดท้ายแล้วมันเป็นตัวซับที่ยังคงเมตาณปัจจุบันเห็นไหมล่ะดังนั้นน่ะบอกเลยว่าตัวนี้เหมือนกันนะครับสามารถใช้ได้ยาวๆซับทีมแบบมีประสิทธิภาพนั่นเองดังนั้นคุณผู้ชมก็ลองเอาคำพูดผมเนี่ยไปพิจารณาและกลั่นกรองด้วยตัวเองนะครับว่าผมแนะนำเป็นยังไงสำหรับโดยส่วนตัวอย่างน้อยๆทำให้ได้สกินมันถือว่าไม่เสียหายแล้ว แต่ถ้าเราจะทำแล้วจริงๆแล้วมันไม่ถึง1ดาวแดงหรือไม่ถึงสกินมันเนี่ยเราไม่อยากแนะนำเพราะว่าอย่างน้อยๆฝืนใจทำให้ได้1ดาวแดงไปเลยมันจะได้สกินด้วยนั่นเองเพราะว่าในตัวของสกินอ่ะมันก็บวกค่าแสกพื้นฐานให้อย่างละ2%ใช่ไหมดังนั้นอ่ะมันก็เก่งนำกว่าคนที่ไม่มีสกินอยู่แล้วนั่นเองเนาะคุณผู้ชมและขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับตัวทารอสเนี่ยคนที่อยากปั้นไปแล้วลุ้งแล้วเนี่ยเราควรไปเทพตัวจริงเนี่ยขั้นไหนดี คือถ้าสำหรับในเทพตัวจริงทุกตัวมันควรจะทำไปอยู่ที่ขั้น3ทั้งหมดนะครับถ้าตัวนั้นมันแบกและเป็นดาเมจ DPS จริงๆเราถึงจะสามารถปลดไปยันขั้นสุดท้ายขั้น6หรือขั้น7นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเราถึงจะสามารถปลดไปแบบนั้นได้เฉพาะตัวที่มันเป็น DPS แบบหลักๆเลยนั่นเองส่วนตัวแท้งตัวซับเก่งๆจริงๆแบบเทียร์สูงๆจริงๆเนี่ยเราควรปลดแค่เฉพาะเทพตัวจริงขั้น3ไว้ก็พอแล้วนั่นเองเนาะคุณผู้ชม ดังนั้นสำหรับคำแนะนำของผมเนี่ยก่อนที่ตู้ทารอตมันจะออกไปนะครับก็จะมาขอแนะนำให้เห็นภาพกันแบบนี้เลยไม่ได้ป้ายยานะพิจารณากันอีกทีหนึ่งซึ่งผมเองมีเพชรเยอะพี่ก็ตัดสินใจได้สิเอามันก็อยู่ที่การดองของแต่ละคนใช่ไหมคือผมมองแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องมากวาดทีมฟ้าเพราะว่าทีมฟ้ามันจะเข้าบ่อยๆใช่ไหมในตัวทารอตถ้าตัวของมิเมียมันไม่เข้าผมสามารถเอาทารอตไปทำการเร่งสกิลให้ตัวอีฟริตมันเก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้นะ แต่พอมิเมียมันมาเราก็ได้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยเอาน้องออกไปก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีตัวทดแทนแล้วซึ่งถ้ามันไม่มีตัวมิเมียเราก็จะเล่นอีฟริตแบบอัดฉีดตั้งแต่ต้นไปเลยอะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคำแนะนำผมสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ละสำหรับการแนะนำของผมเนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้เลย อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ